ลูกหักครับลูกออกมันไม่พี่น้องลูกเขาถ่ายเลยครับไก่หนึ่งน้อยพอดีงามเลยครับมันนี่ไอ้ต้มซุปไหนนิดหน่อยไหมครับไปตัดสังวรไหมพี่น้องดูนี่เข่าไหมครับรสชาติอะไรจัดจ้านขนาดครับวันนี้ผมมีไข่ด้วยพี่น้องเขือเทศด้วยเนี่ยโอ้ยมือน้ำซ้อนน้ำครับนี่ออกมันครับตำใส่ครับเครื่องเขาตำไปปูปลาล่านี่ไหมพี่น้องมันก็นัวได้ครับจัดจ้านดีน้ำมันกับแม่เรือครับขึ้นยากครับบางคนอาจจะแบบเอาไปอ่อนนะพี่น้องแกงอ่อมแต่ผมอยากตำครับตำแบบเผ็ดๆเลยมีแต่พวงงามจะไปอีกแบบเลยครับพี่น้องออกมันนี่ไอ้นวดเครื่องตำแล้วนะครับพี่น้องไข่ใหญ่ครับเดี๋ยวเขาพักก็ได้ครับกินแห้งเข่าเลยมั้ยครับกินไข่ก็อิ่มแล้วเบิ่งครับงามมาพี่น้องอ่ะนี่สุดยอดที่แกกินบ้างเนาะ
หมักไงพี่น้อง